นิกกี้ลาวดาไม่ได้เป็นเพียงตำนานแชมป์โลกฟอร์มูล่าวัน3 สมัยหรือชายผู้รอดชีวิตจากเปลวเพลิงในสนามแข่งเท่านั้นแต่ในปี 1991 เขาคือบุคคลสำคัญที่กล้ายืนหยัดท้าทายโบอิงยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมการบินโลกเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมเที่ยวบินลาวดาแอร์เที่ยวบินที่ 004 เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือไปถึง 223 ชีวิตและลาวดาประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงเพียงแค่ตัวเลขในรายงานอุบัติเหตุในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปย้อนรอยเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างนักแข่งรถหัวใจแกร่งกับความลับทางวิศวกรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ปีกเครื่องบินพาณิชย์ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานความปลอดภัยบนน่านฟ้าทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันค่ำคืนวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1991 ณ ท่าอากาศยานดอนเมืองเครื่องบินรุ่น Boeing 767-349ER ทะเบียน OE-LAV นามว่าโมซาร์ทของสายการบินลาวดาแอร์เที่ยวบินที่ 004 ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในเวลา 23:02 น.มุ่งหน้าสู่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียบนเครื่องลำนี้บรรจุผู้โดยสารและลูกเรือรวม 223 ชีวิตประกอบไปด้วยชาวออสเตรียชาวฮ่องกงชาวไทยและสัญชาติอื่นๆภายใต้การควบคุมของกัปตันโทมัสเรลนักบินชาวอเมริกันผู้มากประสบการณ์และนักบินผู้ช่วยโจเซฟเทอร์เนอร์เพียง 5 นาที 45 วินาทีหลังจากการบินขึ้นสัญญาณไฟเตือนสีเหลืองรหัส LREV ISLN VAL ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอซึ่งบ่งชี้ถึงความผิดปกติของวาล์วในระบบไฮดรอลิกนักบินทั้งสองได้ตรวจสอบคู่มืออ้างอิงด่วนซึ่งระบุว่าอาจเป็นเพียงสัญญาณลวงจากความชื้นในระบบเมื่อเห็นว่าไฟเตือนติดดับพวกเขาจึงตัดสินใจบินต่อตามขั้นตอนปกติโดยหารู้ไม่ว่าหายนะกำลังคืบคลานเข้ามาณระดับความสูง 24,700 ฟุตขณะที่เครื่องทำความเร็วสูงถึง740กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุปกรณ์ช่วยเบรกที่เครื่องยนต์ฝั่งซ้ายหรือ thrust reverser ได้กางออกเองโดยปราศจากคำสั่งส่งผลให้เกิดแรงฉุดมหาศาลเครื่องบินเสียสมดุลและเอียงซ้ายอย่างรุนแรงจนเกือบพลิกคว่ำแม้กัปตันเวลส์จะพยายามกู้สถานการณ์แต่ด้วยแรงเครียดของโครงสร้างที่เกินขีดจำกัดเครื่องบินจึงแตกกระจายกลางอากาศภายในเวลาเพียง 29 วินาทีหลังเกิดเหตุซากเครื่องบินตกลงสู่พื้นที่อุทยานแห่งชาติพุเตยอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวและนี่คืออุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดของเครื่องบินรุ่น Boeing 767 ณ เวลานั้นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจสาเหตุของอุบัติเหตุเราต้องทำความรู้จักกับระบบ thrust reverser หรือระบบผกผันแรงขับอุปกรณ์นี้มีหน้าที่เปลี่ยนทิศทางลมจากเครื่องยนต์ไปด้านหน้าเพื่อช่วยชะลอความเร็วขณะลงจอดบนรันเวย์ซึ่งตามหลักวิศวกรรมแล้วมันถูกออกแบบมาให้ทำงานเฉพาะตอนเครื่องบินอยู่บนพื้นดินเท่านั้นหากมันทำงานกลางอากาศจะสร้างแรงต้านอากาศพลศาสตร์อย่างรุนแรงจนเครื่องบินไม่สามารถบินต่อไปได้หลังทราบข่าวร้ายนิกิลาวดาได้บินด่วนมายังประเทศไทยทันทีเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตนเองสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าดงดิบและภูเขาสูงชันในจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้การเข้าถึงเป็นไปอย่างยากลำบากลาวดาต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์และเดินเท้าเข้าไปยังจุดตกจากการตรวจสอบเบื้องต้นคณะกรรมการสอบสวนร่วมระหว่างไทยและสหรัฐพบข้อสันนิษฐานสำคัญว่าระบบผกผันแรงขับที่เครื่องยนต์ซ้ายกางออกเองระหว่างบินอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งทำให้นักบินไม่สามารถประคองเครื่องได้และนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุดสภาพซากเครื่องบินที่แตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายเกลื่อนป่าทำให้ทีมสอบสวนตั้งข้อสงสัยในตอนแรกว่าอาจเกิดจากการวางระเบิดแต่ด้วยสัญชาตญาณของลาวดาผู้มีความชำนาญทั้งด้านการบินและเครื่องยนต์กลไกเขาตั้งข้อสังเกตว่าชิ้นส่วนที่เล็กละเอียดนี้เกิดจากแรงอัดอากาศและการระเบิดจากโครงสร้างภายในขณะบินด้วยความเร็วสูงไม่ใช่ระเบิดก่อการร้ายลาวดามุ่งเป้าไปที่การตรวจสอบเครื่องยนต์และระบบเปลี่ยนทิศทางลมจนพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่า thrust reverser ฝั่งซ้ายกางออกจริงนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่พิสูจน์ว่าอุบัติเหตุเกิดจากความบกพร่องของตัวเครื่องบินไม่ใช่ความผิดพลาดของนักบินหรือการซ่อมบำรุงของสายการบินในฐานะเจ้าของสายการบินลาวดาประกาศความรับผิดชอบอย่างลูกผู้ชายว่าหากเป็นความผิดของบริษัทเขาพร้อมจะลาออกทันที
นอกจากนี้เขายังเดินทางไปร่วมงานศพและดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิดพร้อมเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อเตรียมเผชิญหน้ากับผู้ผลิตเครื่องบินยักษ์ใหญ่อย่างโบอิงการต่อสู้เพื่อความจริงเริ่มต้นขึ้นเมื่อโบอิงยืนยันว่าแม้ระบบผกผันแรงขับจะกางออกกลางอากาศเครื่องบินก็ยังควรจะบินต่อและควบคุมได้ตามมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยลาวด้าจึงท้าทายให้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ลาวด้าเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของโบอิงที่ซีแอตเทิลและทำการทดสอบด้วยเครื่องจำลองการบินซิมูเลเตอร์ถึง15ครั้งผลปรากฏว่าทุกครั้งที่ระบบผกผันแรงขับกางออกที่ความเร็วสูงเครื่องบินจะพลิกคว่ำและตกทันทีไม่สามารถกู้คืนการควบคุมได้ต่อมามีการนำข้อมูลจากอุโมงค์ลมมาอัปเดตในระบบจำลองการบินซึ่งยืนยันตัวเลขที่น่าตกใจว่านักบินมีเวลาตอบสนองเพียง 4-6 วินาทีเท่านั้นก่อนที่เครื่องจะเสียการควบคุมอย่างถาวรซึ่งในสถานการณ์จริงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแก้ไขได้ทันด้วยหลักฐานที่แน่นหนาและแรงกดดันจากลาวด้าที่ขู่ว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนทั่วโลกโบอิงจึงต้องยอมจำนนและออกแถลงการยอมรับว่าในสถานการณ์ดังกล่าวลูกเรือไม่สามารถรอดชีวิตได้นับเป็นครั้งแรกในรอบ 8 เดือนที่ความจริงปรากฏชัดว่าความผิดพลาดอยู่ที่การออกแบบของผู้ผลิตรายงานสอบสวนอุบัติเหตุอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุอากาศยานแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐบาลไทยที่รับผิดชอบนำการสอบสวนตามหลักการขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศเนื่องจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นในน่านฟ้าไทยได้อาศัยหลักฐานต่างๆเพื่อสนับสนุนข้อสรุปรายงานนี้ใช้เวลาประมาณ 8 เดือนในการรวบรวมและวิเคราะห์โดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานระหว่างประเทศอย่าง FAA และ NTSB ของสหรัฐรวมถึงผู้แทนจากออสเตรียและโบอิงซึ่งช่วยให้การสอบสวนครอบคลุมทั้งด้านเทคนิคและมนุษย์ปัจจัยรายงานสรุปว่าสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ของอุบัติเหตุคือการเปิดใช้งานของระบบผกผันแรงขับด้านเครื่องยนต์ซ้ายโดยไม่ได้รับคำสั่งในระหว่างการบินทำให้เกิดการรบกวนกระแสอากาศเหนือปีกซ้ายส่งผลให้สูญเสียแรงยกประมาณ 25% ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียการควบคุมเส้นทางการบินและทำให้เครื่องบินแตกกระจายกลางอากาศรายงานระบุว่าปัญหานี้เกิดจากข้อบกพร่องในระบบการออกแบบและการรับรองของโบอิงซึ่งทำให้ไม่สามารถป้องกันการเปิดใช้งานในสภาวะบินสูงและเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้นักบินจะเห็นสัญญาณเตือนประมาณ 9 นาทีก่อนเกิดเหตุเพราะคู่มืออ้างอิงด่วนระบุว่าเป็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นแต่คาดว่าจะทำงานปกติตอนลงจอดทำให้ทุกอย่างสายเกินไปที่จะแก้ไขได้ทันเวลาโดยการทดสอบจำลองสถานการณ์หลังอุบัติเหตุยืนยันว่านักบินต้องตอบสนองภายใน 4-6 วินาทีเพื่อกู้คืนซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ในสภาวะจริงเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนรุนแรงและการสูญเสียสมดุลอย่างฉับพลันรายงานไม่ได้กล่าวโทษลาวด้าแอร์หรือนักบินแต่ชี้ว่าข้อบกพร่องด้านการออกแบบของโบอิงเป็นสาเหตุหลักที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมนี้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมการบินต้องทบทวนปรัชญาการรับรองหรือ Certification Philosophy ซึ่งหมายถึงแนวคิดหรือหลักการพื้นฐานในการตรวจสอบและรับรองว่าอุปกรณ์หรือระบบในเครื่องบินนั้นปลอดภัยพอที่จะใช้งานได้จริงแทนที่จะอาศัยการประมาณค่าจากข้อมูลที่ได้จากการทดสอบให้เป็นเน้นการทดสอบในสภาวะที่เหมือนกับที่เกิดขึ้นระหว่างการบินปกติเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับระบบผกผันแรงขับคณะดูแลความปลอดภัยการบินของสหรัฐและตัวแทนจากอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกได้เน้นการเพิ่มระบบสำรองความปลอดภัยเช่นซิงค์ล็อกที่ป้องกันทรัสเรเวอร์เซอร์กางออกเว้นแต่ล้อเครื่องจะสัมผัสกับพื้นและการแยกวงจรไฟฟ้าเพื่อลดความเสี่ยงจากปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรมาตรการเหล่านี้นำไปสู่ Airworthiness Directive ซึ่งบังคับให้ปรับปรุงระบบของ Boeing 767 และเครื่องบินรุ่นอื่นๆรวมแล้วกว่า 1,600 ลำโดยให้เพิ่มอุปกรณ์สำคัญเพื่อป้องกันการเปิดใช้งานของชิ้นส่วนยานยนต์โดยไม่ตั้งใจผลจากการปรับปรุงนี้คาดว่าสามารถป้องกันอุบัติเหตุคล้ายกันในเครื่องบินนับพันลำทั่วโลกซึ่งหมายถึงการช่วยชีวิตผู้โดยสารเป็นจำนวนมากการเปลี่ยนแปลงยังกระตุ้นให้อุตสาหกรรมเพิ่มการตรวจสอบระบบการควบคุมเครื่องยนต์อย่างเข้มงวดยิ่งขึ้นทำให้อัตราความปลอดภัยโดยรวมของการบินพาณิชย์เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในทศวรรษต่อมาซึ่งทั้งหมดนี้คือมรดกการต่อสู้ของนิกกิลาวด้าและทีมงานที่กล้าจะงัดข้อกับบริษัทเครื่องบินยักษ์ใหญ่อย่างโบอิงหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมซึ่งไม่เพียงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ยังกำหนดมาตรฐานใหม่ที่ป้องกันภัยพิบัติในอนาคตสำหรับอุตสาหกรรมทั้งหมด
CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ